ศบาลเมืองลำพูนบริหารงานโดยนายประภัสผู้เจริญนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนมีนโยบายองค์กร6ด้านภายใต้วิสัยทัศน์ลำพูนเป็นเมืองเก่าที่มีเสน่ห์มีคุณภาพชีวิตที่ดีบนวิถีความพอเพียงมีพื้นที่ในความรับผิดชอบ6ตารางกิโลเมตรพื้นที่รับผิดชอบ17ชุมชนเทศบาลเมืองลำพูนได้เข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดโดยมีจำนวนประชากรสูงอายุสูงถึง 3,605 คนจากจำนวนประชากรทั้งหมด 11,091 คนคิดเป็นร้อยละ 32.86 สถิติประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2568 มีแนวโน้มจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีซึ่งสวนทางกับจำนวนประชากรในเขตเทศบาลเมืองลำพูนที่ลดลงผู้บริหารของเทศบาลเมืองลำพูนจึงมีนโยบายในการดูแลผู้สูงอายุคือการปรับเปลี่ยนเมืองเพื่อรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบมีการดูแลผู้สูงอายุโดยใช้ชุมชนเป็นฐานให้การดูแลแบบองค์รวมมีบริการสุขภาพที่เข้าถึงได้ง่ายดำเนินการโดยหน่วยบริการคือศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนให้การดูแลด้านสุขภาพทั้งการส่งเสริมสุขภาพการควบคุมป้องกันโรคการรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยทีมสหวิชาชีพให้บริการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงมีแคร์แมเนเจอร์แคร์กิฟเวอร์บูรณาการการทำงานร่วมกับชุมชนรวมทั้งการดูแลด้านสังคมโดยกองงานต่างๆของเทศบาลให้การช่วยเหลือและสงเคราะห์ในด้านที่อยู่อาศัยและการสนับสนุนการดำรงชีวิตได้แก่การปรับสภาพที่อยู่อาศัยการมอบเครื่องใช้อุปโภคบริโภคบริการรถรับส่งไปสถานพยาบาลการมอบผ้าอ้อมแผ่นรองทรัพย์เป็นต้นเมื่อแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลำพูนพบว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มติดสังคมที่ช่วยเหลือตัวเองได้ร้อยละ 98.95 รองลงมาคือกลุ่มติดเตียงและกลุ่มติดบ้านร้อยละ 0.58 และ 0.47 ตามลำดับรูปแบบการจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุที่เทศบาลดำเนินการมีดังนี้ 1. ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำพูนมีการรวมกลุ่มในการทำกิจกรรมของผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคม Active Aging ในศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ Care Plaza ตามคอนเซปต์ Care Plaza เราแคร์คุณเราถึงพาคุณมาซ่าจากเวทีรับฟังเสียงสะท้อนของผู้สูงอายุพบว่าผู้สูงอายุอยากให้จัดกิจกรรมที่มีความหลากหลายและเหมาะสมกับผู้สูงอายุแต่ละคนจึงจัดตั้งศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำพูนเพื่อจัดบริการส่งเสริมสุขภาพทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณโดยแบ่งห้องตามกิจกรรมประกอบด้วยห้องม่วนงานสรรเล้าจัดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเช่นร้องเพลงคาราโอเกะห้องฝึกสมองประลองปัญญาจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางปัญญาเช่นมาร์คฮอสบิงโกคลินิกสีสนุกคลินิกพัฒนาศักยภาพสมองสำหรับผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมจัดกิจกรรมในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีปัญหาการรู้คิดบกพร่องเล็กน้อยโดยใช้โปรแกรมพัฒนาศักยภาพสมองหรือทีม V เป็นโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพสมองโดยการฝึกการทำงานของสมองประกอบด้วยกิจกรรมจำนวน6ครั้งใช้ระยะเวลา3เดือนและมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องโดยดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลลำพูนห้องปล่อยพลังจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพทางกายการออกกำลังกายห้องลองจิมกอยจัดกิจกรรมส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์เช่นการทำอาหารทำขนมและกิจกรรมตามภูมิปัญญาท้องถิ่นเปิดให้บริการทุกวันพุธและวันที่มีกิจกรรมผู้สูงอายุประจำเดือนรวมกับชมรมผู้สูงอายุชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำพูนหรือสกร.โดยมีการจัดเก็บข้อมูลผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบดิจิทัลและมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างแรงจูงใจ 2. Day Service with Rehabilitation ศูนย์กายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัดให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัด
ตรวจประเมิน รักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียงผู้มีปัญหากล้ามเนื้อและกระดูกเช่นออฟฟิศซินโดรมและการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนแรงบริการด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยเปิดให้บริการทุกวันจันทร์วันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 8:30 นาทีถึง 16:30 นาทีได้รับการสนับสนุนด้านวิชาการและความร่วมมือจากคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 3. Home Visit ให้บริการเยี่ยมบ้านโดยทีมสหวิชาชีพซึ่งประกอบด้วยแพทย์พยาบาลเภสัชกรนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดและแพทย์แผนไทยออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียงผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อจากโรงพยาบาลลำพูนและจากการค้นพบเองโดยอาสาสมัครสาธารณสุขสำรวจส่งต่อให้บริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง Long Term Care เทศบาลเมืองลำพูนได้แสดงความจำนงกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อเข้าร่วมการจัดบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง Long Term Care ในปี 2559 ดำเนินการโดยหน่วยบริการในพื้นที่คือศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณเข้าบัญชีกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเทศบาลเมืองลำพูนโดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนเป็นประธานคณะอนุกรรมการดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาอนุมัติค่าใช้จ่ายตามแผนการดูแลรายบุคคลหรือ Care Plan ประเมินและวางแผนการดูแลรายบุคคลก่อนให้บริการโดยผู้จัดการการดูแลด้านสาธารณสุขหรือ Care Manager ให้บริการดูแลด้านสาธารณสุขที่บ้านโดยบุคลากรสาธารณสุขและทีมหมอครอบครัวให้บริการดูแลที่บ้านให้คำแนะนำแก่ญาติและผู้ดูแลโดยผู้ดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือ Caregiver ที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรของกรมอนามัย70 ชั่วโมงมีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์หรืออุปกรณ์เครื่องช่วยที่จำเป็นตามสภาพของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงมี Care Manager ประเมินผลการดูแลและปรับแผนการดูแลรายบุคคลโดยมีเป้าหมายให้ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงสามารถเข้าถึงการจัดบริการสาธารณสุขได้อย่างเหมาะสมและต่อเนื่องมีการเชื่อมโยงของระบบการดูแลอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สถานพยาบาลชุมชนและครอบครัวระบบดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน PODD LTC เป็นระบบดิจิทัลในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงที่ตอบสนองกับชุมชนเมืองลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวกในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงผู้ให้บริการคืออาสาสมัครดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือ Caregiver สามารถปฏิบัติงานโดยสแกน QR Code ที่บ้านผู้สูงอายุเพื่อประเมินสภาวะสุขภาพและให้การดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงตามแผนการดูแลรายบุคคลเมื่อทำการบันทึกข้อมูลการดูแลรวมทั้งการขอรับการช่วยเหลือข้อมูลจะถูกเตือนไปยังผู้ดูแลระบบของศูนย์บริการสาธารณสุขซึ่งก็คือ Care Manager ที่ผ่านหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงแบบทันทีหรือ Real Time ทำให้ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงได้รับการดูแลที่รวดเร็วผู้ให้บริการเกิดความสะดวกโดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์สุขภาพหนึ่งเดียวคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผลการดำเนินงานผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียงเข้าสู่ระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงและได้รับการดูแลโดยทีมหมอครอบครัว100%ผลการดูแลพบว่าผู้สูงอายุมีการช่วยเหลือตัวเองดีขึ้น2.13%มีอาการคงตัว97.87%ไม่มีผู้ที่มีอาการแย่ลงนอกจากนั้นแล้วผู้ดูแลผู้สูงอายุยังมีทักษะและความชำนาญในการใช้ระบบดิจิทัลในการปฏิบัติงานเพิ่มมากขึ้นลดขั้นตอน
ลดงบประมาณในการดำเนินงาน เกิดระบบประมวลผลและการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความปลอดภัยและมีเสถียรภาพมากขึ้น